วันนี้เรามาเขียนผู้กันจีนด้วยกันอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะจะมาเขียนตัวอักษรเฟยเฟยที่แปลว่าบินนะคะบังเอิญค่ะว่าตัวอักษรนี้เนี่ยมันก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับตัวอะไรสักอย่างกำลังสยายปีกบินอยู่ด้วยนะคะตัวอักษรนี้เนี่ยดูไปแล้วก็ไม่ยากนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในรูปตอนนี้นะคะตรงปีกน้อยๆ2อันนะคะ2ขีดเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะคุ้นเคยกับขีดอยู่แล้วก็คือขีดด้านบนจะเป็นเพียขีดด้านล่างก็คือเตียนนะคะส่วนขีดตรงกลางนะคะมันก็จะมีชื่อเรียกว่าเหิงเจ๋อวันโกเหิงเจ๋อวันโกฟังดูยาวแล้วก็เรียกยากหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะมันก็มาจากลักษณะขีดและเส้นขั้นพื้นฐานนะคะที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเหิงก็เป็นเส้นแนวนอนเจ๋อจะเป็นลักษณะการพับลงมาวันก็คือการโค้งแล้วก็โกก็คือลักษณะแบบตะขอนะคะซึ่งเราจะปัดผู้กันขึ้นไปซึ่งก่อนจะไปเขียนผู้กันจีนนะคะพิมพ์อยากจะฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะเราจะได้มาเขียนผู้กันจีนด้วยกันบ่อยๆค่ะทีนี้เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเขียนผู้กันจีนด้วยกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวสำหรับขีดเฟยนะคะเราจะเขียนตรงเหิงเจ๋อวันโกก่อนนะคะขีดตรงกลางที่มันดูยากๆนั่นแหละเราก็จะเขียนส่วนของเหิงก่อนนะคะเราก็ทำปลายผู้กันให้แหลมๆก่อนนะแล้วก็จะเขียนเหิงใช่ไหมเหิงเนี่ยมันมีทิศทางจากซ้ายไปขวาเราจะเขียนย้อนสอนมาก่อนนะคะย้อนสอนทำหัวมันแล้วก็กดผู้กันลงแล้วค่อยลากขึ้นมาจะหยุดตรงไหนก็ยกผู้กันขึ้นจัดท่ามันหน่อยย้ำลงไปแล้วค่อยลากโค้งพอทีนี้เราได้จุดที่จะหยุดแล้วเราก็ย้ำมันหน่อยแล้วก็ค่อยๆลากขึ้นตรงๆนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเขียนเพียนะคะก็อาจจะทำหัวมันให้ดีๆนิดนึงใช้ปลายผู้กันแต่งค่อยๆลากมาแล้วก็เป็นเตียนเท่านี้เราก็จะได้ตัวเฟยแล้วนะคะเขียนไม่ยากแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเขียนตัวเฟยอีกรอบนะคะพิมพ์ก็อยากจะแชร์เทคนิคของพิมพ์นะก็คือส่วนหัวตรงของเส้นเหิงเนี่ยพิมพ์จะให้มันหนาหน่อยแล้วก็เราค่อยๆยกผู้กันขึ้นเส้นมันจะค่อยๆบางลงแล้วก็พอมาพับเจ๋อตรงนี้นะคะเราก็ลากลงมาแล้วก็ตรงนี้ระวังอย่าให้มันหนาเกินไปนะคะตรงเส้นที่เราโค้งมาไม่อย่างนั้นมันจะดูเป็นตัวเฟยแบบอ้วนๆนะคะแล้วก็ตรงโกนะพอเรามาตรงนี้ให้เราหยุดย้ำก่อนเพื่อที่ตั้งท่าที่จะปัดผู้กันขึ้นนะคะเขียนเหิงนะคะปัดมาทำหัวให้เรียบร้อยกดหน่อยแล้วก็ค่อยๆลากขึ้นมาพับลากลงมาแล้วก็ขึ้นอันนี้ก็เพียนะคะแล้วก็เตียนคราวก่อนนะคะพิมพ์ก็ได้แชร์เทคนิคเกี่ยวกับว่าเวลาที่เราเขียนตัวอักษรไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเขียนถูกแล้วแหละแต่มีบางอย่างที่มันยังไม่ได้รูปไม่ได้สวยอย่างที่เราต้องการนะคะทีนี้ก็เลยจะแชร์วิธีการเช็คตัวอักษรอีกรอบหนึ่งนะคะโดยเฉพาะตัวเฟยเนี่ยตอนแรกๆพิมพ์เขียนก็จะกะไม่ค่อยถูกนะคะอย่างตัวพิมพ์เองนะคะแน่นอนว่าอันเนี้ยตัวเหิงเนี่ยพิมพ์จะไม่เขียนมาตรงๆเนาะเพราะว่าถ้าเราเขียนตรงๆมันก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่ว่าอันนี้เราจะเขียนให้มันเอียงขึ้นนิดนึงแล้วก็ตรงนี้นะคะพิมพ์จะจินตนาการว่าให้มันเหมือนมันมีเส้นตรงกลางทีนี้เวลาที่เราลากวานมานะคะก็คือ
ให้มันมาเกินตรงนี้นิดนึงให้มันมาเกินเส้นตรงกลางนิดนึงจากนั้นก็ค่อยโค้งแล้วก็มาหยุดตรงอีกส่วนหนึ่งเหมือนกับว่าแบ่งซ้ายขวาเป็น2ส่วนนะคะทีนี้ตรงเพียเนี่ยก็คือให้มันไม่เลยขึ้นมาจนเกินไปหรือว่าไม่ออกมาจนเกินไปนะคะเพื่อนๆก็สามารถลองไปสังเกตดูกันได้นะคะว่าตัวเองชอบตัวเฟยแบบไหนแล้วก็คนอื่นเขาเขียนแบบไหนค่ะวันนี้เราก็เขียนผู้กันจีนด้วยกันไปอีก1ตัวอักษรแล้วนะคะก็อยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมากด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งกับช่องเราไว้นะคะถ้ามีคลิปผู้กันจีนมาใหม่เพื่อนๆก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยค่ะแล้วก็เช่นเคยค่ะเตียนกระจั่นชื่อกูลี่เตียนก็กวนจูชื่อเหยวยี่กดไลค์เป็นกำลังใจกด subscribe เป็นเพื่อนกันแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ